คุณรู้ไหมครับว่าเกม MMO ปี 2025 ทุกเกมหน้าตาดีหมดเลยฮะกราฟิกอลังการการตลาดปังแต่คำถามที่ไม่มีใครกล้าถามคือเรายังไว้ใจได้อยู่หรือเปล่าหรือทั้งหมดนี้มันคือฉากหน้าที่ซ่อนกับดักไว้ข้างในแล้วคุณล่ะยังไว้ใจอยู่ไหมทำไมความหวังกลายเป็นความระแวงไปได้นะฮะ MMORPG ที่เราเคยฝากชีวิตไว้หลายคนโตมากับโลกที่มีเพื่อนมีกิลด์มีความทรงจำดีๆไม่ว่าจะเป็น Ragnarok Lineage หรือ World of Warcraft เกม MMO ได้เปลี่ยนไปตามยุคสมัยครับมันไม่ใช่แค่โลกในจออีกต่อไปแต่มันกลายเป็นธุรกิจที่เดิมพันสูงแต่ละเกมโฆษณาหนักเน้นกราฟิกอลังการใช้ Unreal Engine 5 เปิดตัวแบบฟอร์มยักษ์จัดเต็มเลยแต่พอผู้เล่นได้เข้าไปเทสกับกลายเป็นว่าไม่มีระบบชัดเจนทั้งโรดแมปก็ไม่มี UI ก็ยังไม่เสร็จและจุดที่แตกหักของความไว้ใจก็คือเกม Chrono Odyssey ที่หลายคนคาดหวังว่าจะเป็น The Next Gen MMO แต่หลังจากโค้ดเบต้าผ่านไปก็เกิดเป็นดราม่าจนเกิดเป็นวลีว่าเรามีเวอร์ชั่นที่ดีกว่าแต่เรายังไม่ให้คุณเล่นว่าแต่เกมคุณมีมินิแมปไหมเสียงวิจารณ์เกิดขึ้นมากมายอาจจะเน้นไปทางเชิงลบซะมากกว่าซึ่งทำให้กระแส MMO ครับกลายเป็น Chrono Effect ขึ้นมาเมื่อเกมที่ควรเป็นตัวความหวังดันกลายเป็นตัวอย่างของความกลัวและเกมอื่นๆหลังจากนี้ที่ยังไม่ได้โชว์ของล่ะเราจะเชื่อเขาได้หรือเปล่าเขาจะพร้อมกว่านี้ไหมหรือเขาได้ซ่อนปัญหาอะไรไว้เหมือนกันเกมสมัยนี้ครับดูดีไปหมดเลยครับทั้งกราฟิกระดับ Triple A ที่มาจาก Unreal Engine 5 โลก Open World แบบใหญ่โตแต่พอลงรายละเอียดจริงๆครับมันกลับกลายเป็นว่ามันยังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรหลายค่ายพยายามบอกว่าเราไม่ Pay to Win แต่ไม่เคยมีใครบอกว่าระบบเติมเงินหน้าตาเป็นยังไงมันเลยไม่แปลกที่คนจะเริ่มไม่เชื่อไม่ใช่เพราะเกมไม่ดีแต่เพราะเราเคยโดนกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเริ่มไม่ไว้ใจอีกแล้วหลังจากที่เกิด Chrono Effect ผู้เล่นเริ่มหันมาสังเกตเกมอื่นๆอย่างละเอียดมากขึ้นโดยเฉพาะกลุ่มเกม Big Name ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี 2025 ครับไม่ว่าจะเป็น Ion 2 Bellatrix และ Arcade Chronicle แม้ว่าชื่อเหล่านี้ครับจะฟังดูน่าเชื่อถือนะทีมงานก็มีประสบการณ์สูงและมันก็อดตั้งคำถามไม่ได้ว่าเราเผชิญหน้ากับเกมที่พร้อมให้เล่นหรือแค่พร้อมให้เราเชียร์เริ่มจาก Ion 2 เกมที่ถูกคาดว่าจะเป็นเกมที่กู้ชื่อของ Ion กลับมาแต่ความทรงจำภาคแรกยังตามหลอกหลอนที่เกมเริ่มต้นได้สวยแต่สุดท้ายจบด้วย Pay to Win แบบเต็มรูปแบบแม้ว่าตอนนี้ NCSoft จะประกาศว่าเป็น Free to Play แต่ก็ยังไม่ได้เปิดเผยเกี่ยวกับระบบที่มันต้องจ่ายเงินให้เกิดความชัดเจนไม่ว่าจะเป็น Battle Pass Cash Shop หรือกาชาต่างๆซึ่งเป็นจุดที่ทำให้แฟนๆกังวลฮะกลัวว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยอีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามครับหลังจากที่ได้เปิดโฟกัสกรุ๊ปเทสในเกาหลีฮะได้กระแสตอบรับที่ค่อนข้างจะดีมากทั้งระบบการต่อสู้กราฟิกและ UI ที่เข้าใจง่ายส่งผลให้ราคาหุ้นของ NCSoft พุ่งขึ้นทันทีหลังจากสิ้นสุดการทดสอบนะฮะต่อไปเรามาดูในส่วนของ Bellatrix กันบ้างครับ MMO ฟอร์มใหญ่ที่สร้างความมือฮาด้วยคอนเซปต์ Like Level Like Class พร้อมโลกแฟนตาซีกึ่งสมจริงที่น่าตื่นเต้นนะก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับโค้ดเบต้าที่ผ่านมาครับก็มีหลายคนที่ประทับใจกับความจริงและระบบฟิสิกส์การเคลื่อนไหวต่างๆแต่ก็ยังมีหลายจุดครับที่ต้องปรับปรุงไม่ว่าจะเป็นด้านแอนิเมชัน UI และระบบโต้ตอบต่างๆแต่จุดที่หลายคนระแวงของค่ายนี้นะฮะนั่นก็คือค่ายนี้ครับจะค่อนข้างเงียบและเก็บตัวครับไม่ค่อยอัปเดตหรือปล่อยข้อมูลอะไรออกมาเลยบทจะมาก็มาดื้อๆรถแมพหลังจากโค้ดเบต้าก็ไม่มีอะไรชัดเจนว่าจะไปในทิศทางไหนนะฮะบางคนถึงขั้นบอกว่า Bellatrix อาจเป็นเกมที่มาเร็วที่สุดหรือเป็นเกมที่ช้าที่สุดในบรรดาเกม Big Name ต่อไปมาดู Chrono Odyssey กันบ้างครับก็กลายเป็นกรณีศึกษาแบบเต็มตัวฮะหลังจากที่เกิดปรากฏการณ์ Chrono Effect แล้วก็เจอฟีดแบ็กแบบรุนแรงเรียกได้ว่าต้องประกาศยกเครื่องใหม่กันเลยทั้งระบบการต่อสู้ UI Performance จนถึงระบบ Open World ที่ทีมงานพูดว่าเรามีเวอร์ชั่นที่ดีกว่าแต่เรายังไม่ให้คุณเล่นกลายเป็นมีมแบบชั่วข้ามคืนและผู้เล่นส่วนใหญ่ก็รู้สึกว่าเกมนี้ยังไม่พร้อมแม้แต่พื้นฐานเลยนะฮะหลายเสียงครับไม่ว่าจะเป็นใน Reddit หรือ Community ต่างๆครับเปรียบโค้ดเบต้ารอบแรกเหมือนการเมาหมัดที่ทำให้ทีมพัฒนาแทบกระอักเลือดกันเลยฮะต้องพักยกกันยาวเลยก่อนที่จะตั้งตัวได้แล้วกลับมาใหม่ซึ่งตอนนี้ยังไม่ชัวร์ว่าไทม์ไลน์เดิมที่เขาประกาศไว้จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะมาดูในส่วนของ Arcade Chronicle กันบ้างครับถูกวางตัวให้เป็น MMO Sandbox ยุคใหม่แต่จนถึงตอนนี้ครับก็มีแค่เทเลอร์แล้วก็ Dev Block เท่านั้นนะฮะยังไม่ได้โชว์ระบบสำคัญอะไรเลยปัญหาคือข่าวสารเกี่ยวกับเกมนี้มาหายเหมือนกับค่ายเน็ตโดนตัดนะฮะซึ่งหลังจากต้นปีเขาก็มีการเงียบหายไปพักใหญ่ๆเลยฮะหลังจากผ่านไปสักพักก็เริ่มกลับมาเคลื่อนไหวใน X กันบ้างแล้วนะครับยังเป็นเนื้อหาอัปเดตนิดๆหน่อยๆนะฮะคำถามคือถ้าเป้าหมายจะเปิดในปี 2026 แล้วแต่ตอนนี้ยังไม่มีโปรโตไทป์เกมเพลย์เลยผู้เล่นจะไว้ใจได้ยังไง
ทั้ง4 Big Name มันไม่ใช่ว่าเกมแย่นะฮะแต่มันคือความกลัวที่จะซ้ำรอยเดิมอีกครั้งหนึ่งซึ่งมีตัวอย่างให้เห็นแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็น Blue Protocol หรือเกมอื่นๆในอดีตการเล่น MMO ไม่ใช่แค่การเล่นเกมแต่มันคือการใช้ชีวิตอีกโลกหนึ่งที่เราทุ่มเทเวลาสร้างตัวละครลงดันทำเควสหาของและความรู้สึกผูกพันเหล่านี้ครับมันต้องแลกมากับความไว้ใจทุกวันนี้ผู้เล่นหลายคนเริ่มมองว่าโค้ดเบต้ามันเป็นแค่ภาพลวงตาเป็นแค่โฆษณาเชิงเทคนิคเพราะว่าของจริงมันอยู่ในวันเปิดเกมเท่านั้นสิ่งที่ทุกคนรอครับคือความโปร่งใสตั้งแต่วันแรกไม่ใช่ระบบที่สวยหรูที่ไม่มีใครได้ลองจริงและนั่นคือเหตุผลที่ข่าวสารล่าสุดของแต่ละเกมกลายเป็นสิ่งสำคัญว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เพราะพฤติกรรมวันนี้คือสัญญาณของเกมในวันเปิดจริงช่วงนี้ข่าวสารทางฝั่งเกาหลีก็มีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น Chrono ArcAge Ion 2 และ Bellatrix กำลังถูกจับตามองแบบไม่กระพริบบางเกมเริ่มขยับแล้วบางเกมยังนิ่งสนิทอยู่เรามาไล่ดูกันว่าเกมไหนเริ่มทำกันบ้านและเกมไหนยังหลบมุมอยู่ในเงาเรามาเริ่มกันที่เกมแรกครับนั่นคือ Chrono Odyssey ครับหลังจากโค้ดเบต้าได้โดนวิจารณ์ไปอย่างหนักตอนนี้ครับได้ออกมาประกาศยอมรับตรงๆแล้วว่าจะต้องยกเครื่องใหม่ทั้งเกมระบบการต่อสู้ระบบธาตุ UI ไปจนถึง Open World ที่ต้องรื้อใหม่หมดและได้มีประกาศอัปเดตขึ้นมาหลังจากฟีดแบ็กโค้ดเบต้ายาวมากๆและเยอะมากๆสามารถไปอ่านรายละเอียดกันได้ครับหลายคนก็ชมนะครับว่ากล้ายอมรับเกมมีการรับฟีดแบ็กแล้วก็เอามาปรับแก้ไขอย่างรวดเร็วหลังจากที่เมาหมัดไปช่วงหนึ่งแต่ยังไงตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวในการเปิดเทสรอบที่ 2 คอยติดตามกันต่อไปมาต่อกันด้วย ArcAge Chronicle ครับหลังจากที่ปล่อยเทรลเลอร์นะครับมาประมาณ1ชาติก็ดูเหมือนทีมงานจะหายตัวไปไม่รู้ว่าจะโดนธานอสดีดนิ้วหรือเปล่าก่อนจะกลับมาโผล่อีกครั้งพร้อมด้วยคอนเซปต์อาร์ตบน Twitter แบบไม่มีคำอธิบายใดๆเลยจนถึงตอนนี้เกมเพลย์จริงๆก็ยังไม่มีระบบ PVP ระบบเมืองต่างๆแม้แต่ไลฟ์สกิลก็ยังไม่มีภาพให้เห็นชัดเจนทุกอย่างยังเป็นระดับคำพูดล้วนๆทั้งที่บอกว่าจะเปิดในปี 2026 หลายคนเริ่มสงสัยแล้วว่ากาเกาเกมที่เป็นผู้จัดจำหน่ายจะเอายังไงกับโปรเจกต์นี้นะฮะซึ่งต้องบอกว่ากาเกาเกมนะฮะดูแลทั้งโคโนและก็ ArcAge ทั้ง2เกมตอนนี้ยังไม่พร้อมนะฮะและมาดูว่ากาเกาเกมจะเลื่อนเกมไหนไปก่อนหรือจะต้องเลื่อนทั้งคู่ถ้าเลื่อนแล้วจะเกิดผลกระทบอย่างไรในปี 2025-2026มาต่อกันที่ Ion 2 ครับล่าสุด NCSoft เพิ่งเปิดโฟกัสกรุ๊ปเทสแบบจำกัดกลุ่มผู้เล่นเกาหลีเข้าไปทดสอบซึ่งกระแสตอบรับค่อนข้างดีหลายคนชมเรื่องความลื่นไหลในการต่อสู้การควบคุมและกราฟิกที่ปรับให้เข้าใจง่ายขึ้นแต่สิ่งที่ยังไม่พูดถึงก็คือระบบเติมเงินหน้าตาจะเป็นยังไงก็ต้องมารอดูหลังจากที่เขาประกาศกำหนดไลฟ์วันที่ 8 เดือน 8 นี่ครับว่าจะมีฟีดแบ็กยังไงและกำหนดการโค้ดเบต้าจะมาในวันไหนและสุดท้ายก็คือ Bellatrix หลังจากจบโค้ดเบต้าไปสิ่งที่เห็นคือเกมมีไอเดียดีโดยเฉพาะระบบการต่อสู้แต่ปัญหาคือเกมยังขาดความต่อเนื่องยังจะต้องใช้เวลาในการปรับปรุงอัปเดตและ UI หรืออินเทอร์เฟซต่างๆก็ยังดูยุคเก่าเกินไปสำคัญที่สุดคือหลังจากโค้ดเบต้าแล้วทีมงานไม่มีการออกมาพูดถึงเกี่ยวกับโรดแมปหรือข้อมูลอะไรเลยมีแต่เสียงจากผู้เล่นเท่านั้นที่พูดกันเองว่ามันน่าสนใจดีเขาจะต้องทำต่อไหมหรือบางคนบอกว่า Bellatrix อาจจะเปิดเกมก่อนทุกเกมหรืออาจจะเลื่อนยาวที่สุดในบรรดาเกมทั้งหมดสรุปทั้ง4เกมครับแต่ละเกมก็มีท่าทางที่ต่างกันแบบสุดขั้วเลยฮะโคโนก็ปรับใหม่หมดแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเสร็จเมื่อไหร่ ArcAge Chronicle ก็เงียบเกินครับเหมือนจะเน็ตหลุดIon 2 ดูใกล้เปิดสุดแต่ก็ยังไม่กล้าพูดได้เต็มปากเรื่องระบบเติมเงิน Bellatrix ก็เหมือนทีมงานจะหลบอยู่หลังฉากไม่พูดอะไรเลยหลังจากโค้ดเบต้าทั้งหมดนี้คือภาพที่เราต้องดูตามให้ทันคนเล่นอย่างเราต้องตาไวกว่าเดิมเป็น2เท่าใครที่เฝ้ารออยู่ต้องระวังกลายเป็นความหวังที่โดนเลื่อนหรือพังทั้งระบบเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในหลายเกมก่อนหน้านี้คุณคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมเหล่านี้ลองมาแชร์ประสบการณ์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารและพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ครับสามารถกดลิงก์เข้ามา Discord ได้เลยนะฮะถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแอมเปอร์ด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ